นี้มันจะมีคำถามที่เกี่ยวข้องกับเรื่องพนันมาหลายอันเหมือนกันนะคะทั้งว่าถ้ามีกาชาปองมันจะเป็นพนันหรือเปล่าจริงอันนี้อาจจะได้แบบเพิ่มอีกเซสชันหนึ่งเลยนะ นั่งคุยเป็นเซมินาร์ได้อีกเซสชันหนึ่งนะคะหรือว่าในมุมมองธุรกิจอาจจะเป็นจุดขายของเกมนั้นๆแต่ว่าเกิดถ้ามองในมุมผู้บริโภคมันอาจจะเป็นการเอาเปรียบหรือไม่อย่างเงี้ยค่ะเข้าใจว่าในต่างประเทศมันก็มีการแบ่งแยกระหว่างสิ่งที่เป็นพนันกับสิ่งที่เป็นเกมก็คือแบบตัดกันระหว่าง chance ระหว่าง opportunity ตัวโอกาสที่มันเป็นการสุ่มกับแบบที่เป็นความสามารถคือถ้าเกมมันก็คือวัดกันที่ความสามารถเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นการพนันมันก็จะไปเน้นที่เรื่องการสุ่มมากกว่าอะไรเงี้ยบางที่เขาก็จะตัดกันแบบนี้ใช่ไหมคะหรือว่าก็มีคำถามในเชิงที่ว่าแล้วเราจะคุ้มครองผู้บริโภคได้ไหมมองในมุมว่ามันมีกฎหมายที่สามารถกำหนดให้เปิดเรทกาชาได้หรือเปล่าไปจนถึงว่าถ้าเกิดว่ามันมีวิธีการจัดการยังไงอาจจะแนวทางในต่างประเทศหรือแม้กระทั่งมีคนถามว่าถ้า e-sport มันรุ่งเรืองมากขึ้นมันจะเป็นการส่งเสริมการพนันหรือเปล่าอันนี้มีหลายๆคำถามและค่อนข้างกว้างนิดนึงคือโดยลักษณะก็คือจริงๆแล้วเนี่ยการเล่นหรือการแข่งขันตัวในทัวร์นาเมนต์ของ e-sport เนี่ยฮะตัวมันเองเนี่ยมันไม่เข้าข่ายพนันอยู่แล้วคือมันก็เหมือนกับเกมกีฬาที่เป็นแบบ traditional sport อื่นๆแหละครับการที่เราลงไปเตะฟุตบอลเราเล่นบาสเกตบอลการกระทำเนี่ยมันไม่ใช่เราไปแบบเสี่ยงโชคใช่ไหมฮะคือจะเสี่ยงได้เสี่ยงเสียอะไรยกเว้นว่าจะพนันกับอีกฝ่ายเราพนันกันเองด้วยว่าถ้าเราจะชนะเราจะได้อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าโดยตัวมันเองเนี่ยมันไม่เข้าข่ายเป็นพนันนะลักษณะคือมันจะแบบเป็นการใช้ทักษะมากกว่าคือสกิลในการแข่งขันส่วนที่มันน่าจะเข้าข่ายเป็นพนันเนี่ยคือไอสิ่งแวดล้อมสิ่งรอบด้านของมันมากกว่าอย่างเช่นมีoperator มีบุคคลที่จะอยากมาทำนายผลe-sport สมมติว่าทัวร์นาเมนต์เนี่ย e-sport เนี่ยมี betting หลายโมเดลเลยจะแบบ betting แบบ match to match แบบ match by match หรือว่าแบบ by tournament อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็จะมีแบบนี้ที่มันจะเข้าข่ายเป็นการพนันได้การทายผลแข่งขัน e-sport อย่างเงี้ยอันเนี้ยมันเข้าข่ายเป็นพนันได้ซึ่งคือคนอาจจะเข้าใจผิดว่าเฮ้ยกฎหมายพรบการพนัน2478มันโบราณมันไปไม่ถึงหรอกเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ผิดความจริงไม่ใช่ครับคือพรบพนัน2478เนี่ยโบราณจริงฮะแต่ว่าเขียนกว้างมากนะฮะว่าการมันไม่ต้องเข้าบัญชีกบัญชีขอไอ้พวกที่มันเป็นแบบโอ้โหโยนจิ่มอะไรที่เขาไม่เล่นกันแล้วอะฮะเอาสัตว์มาทรมานกันเล่นอย่างเงี้ยคือมันจะมีบทกวาดอยู่มาตราหนึ่งที่บอกว่าการเล่นเนี่ยอื่นๆเนี่ยถ้าแบบมาพนันกันนอกเหนือจากบัญชีบัญชีขอเนี่ยจะมาพนันกันได้เนี่ยรัฐต้องอนุญาตก่อนซึ่งในทางปฏิบัติจริงๆเขาไม่ได้อนุญาตเลยทั้งนั้นฮะกฎหมายลูกไม่มีเลยฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการไปเล่นเนี่ยแล้วมีลักษณะพนันขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยมันผิดมาตราเฉพาะบททั่วไปได้เลยทันทีไม่ว่าจะแล้วเขาไม่ได้ discriminate ว่าจะเป็นแบบต้องเป็นออฟไลน์เท่านั้นนะถึงผิดออนไลน์ไม่ผิดคือเขาไม่ได้พูดอย่างนั้นคือถ้าเกิดรัฐจะ enforce เนี่ยมันก็ได้เลยฮะเพราะว่ามันก็ถือว่าการทายผลเนี่ยเทียบเคียงกับคำพิพากษาฎีกาเยอะแยะที่เป็นแบบทายผลกีฬาแบบฟุตบอลอย่างเงี้ยก็มีฎีกาออกมาแล้วว่ามันคือผิดในบททั่วไปนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย e-sport ถ้าเอามา betting กันเนี่ยก็ไม่แคล้วว่าจะก็มีความผิดได้เหมือนกันนะครับมันต้องดูว่ามันมีองค์ประกอบของเงินอย่างที่เมื่อกี้ real money เข้าไปหรือเปล่าเพราะว่า regulator view ปัจจุบันเนี่ยเขาจะ conservative มากๆนิดนึงคือถ้าไปขอความเห็นจากทางกระทรวงมหาดไทยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเขาก็จะมีทิศทางคำตอบแนวทางว่าถ้ามีเงินจริงแลกเข้าไปได้เมื่อไหร่แล้วมีการไปสุ่มๆไปกาชาไปอย่างเงี้ยมีความเป็นไปได้สูงว่ามันอาจจะเข้าข่ายเป็นการพนันได้นะฮะแต่ว่าถ้าเป็นแบบการไปเปิดกาชาไปเปิดรูทบ็อกซ์เนี่ยมันมาจาก achievement ของเราเองอย่างเช่นเราเล่นเกมผ่านด่านนี้หรือว่าเก็บ achievement เนี่ยอันนี้อาจจะไม่มองว่าเป็นพนันในมุมกฎหมายปัจจุบันนี้นะครับใช่แต่ทีเนี้ยพอเป็นในทางการ developer เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับตัว developer ของเกมเนี่ยว่าเขาจะใช้ source code แบบไหนในการ randomนะครับซึ่งอันนี้จริงๆอาจจะกลับมาที่ว่าคนที่จะส่งผลเขาเรียกอะไรเสียงที่จะส่งผลต่อการแก้ไขปัญหาหรือตอบสนองต่อปัญหาเหล่านี้จริงๆอาจจะเป็นตัวเสียงของผู้บริโภคเองนั่นแหละใช่ไหมคะว่าแบบviewers หรือคนเล่นรู้สึกยังไงแล้วรู้สึกว่าอยากให้บริษัทเขาปรับตัวไหมซึ่งแน่นอนว่าถ้าเขาแคร์เขาก็ต้องปรับตัว
ปกติแล้วถ้าสัญญาจ้างนักกีฬาเนี่ยมันก็ควรเป็นสัญญาจ้างคล้ายๆกับการจ้างพนักงานบริษัททั่วไปครับมีประกันสังคมถ้าเข้าได้มันก็ควรเข้าอะไรอย่างเงี้ยครับสวัสดิการอะไรต่างๆมันก็น่าจะเป็นในส่วนนั้น หรือถ้าบริษัทถ้าเขามองเห็นคุณค่านักกีฬามากกว่านี้ครับปกติแล้วเขาจะทำประกันให้นักกีฬาเลยถ้าเป็นนักกีฬาระดับโลกมีการประกันแขนประกันขาประกันแต่ละส่วนของเขามันก็เหมือนกับเซเลบริตี้ที่แบบบางคนประกันหน้าว่าจะไม่เสียโฉมอะไรอย่างเงี้ยนี่ผมคิดว่ามันมุมมองมันอยู่ที่เจ้าของทีมและตัวของนักกีฬาเองด้วยเหมือนกันก็ถ้าถามว่ารัฐจะช่วยอะไรได้ไหมตรงนี้ผมมองว่ามันก็ยังเป็นมันยังไม่เป็นส่วนที่รัฐเข้าไปถึงนะครับเพราะว่ารัฐเอาจริงรัฐก็ไม่ได้คุ้มครองทุกอาชีพเหมือนกันถ้าสมมติแบบว่าให้สิทธิพิเศษให้กับนักกีฬาอีสปอร์ตอาชีพเดียวมันก็คงจะดูแปลกๆไปผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าพรบของนักกีฬาอาชีพเขามีส่วนคุ้มครองนี้ไหมแต่ว่าถ้าในวงการอีสปอร์ตเหมือนจะยังไม่มีครับก็ต้องให้ในส่วนของเอกชนรับผิดชอบเองกับตัวนักกีฬารับผิดชอบตัวเองครับคือถ้าทำแบบเอามาเป็นกีฬาอาชีพเลยมันอาจจะไม่เหมาะสมแบบในทุกแบบมิติเพราะว่าคือคุมกีฬาอาชีพมันก็จะคุมเยอะมากจนแบบบางทีแบบอย่างที่อาจารย์หลิงเรียนไว้ก็คือมันจะกลายเป็นไปแบบทำให้วงการมันไม่โตมากขึ้นเพราะว่าคนก็อาจจะไม่อยากจะมาลงทุนในการไม่ได้ใช่เพราะมันอาจจะต้องมีการแบบไปใส่ในร่างกฎหมายนี้ก็ได้ในเรื่องนี้แล้วก็ทำเป็นเรจิมของมันเองแต่อาจจะเอาต้นแบบมาจากตัวพรบส่งเสริมกีฬาอาชีพเนี่ยอันนี้ดีมากผมว่าเป็นกฎหมายที่ครอบคลุมในแง่ของความเป็นกีฬาได้ดีมันได้ทุกมิติทั้งในแง่ integrity ของตัวกีฬาครับ match fixing ล้มกีฬาอะไรเงี้ยมีหมดการแบบสัญญาคุ้มครองการจัดแข่งต้องแจ้งต้องอะไรอย่างนี้ต้องเสนอแผนให้ตัวรัฐการซับซิไดซ์คือมีครบทุกมิติเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว regulator เนี่ยคนที่ร่างกฎหมายหรือความพยายามจะมีร่างพรบ e-sport อีกร่างนึงขึ้นมาในสภานะเท่าที่ผมเห็นหรือตัวคนที่เป็นแบบกระทรวงสาธารณสุขที่ดูตัวร่างกำกับดูแลที่เราเอามาใช้พูดคุยกันวันนี้ฮะก็คืออาจจะลองไปดูจากตัวแบบกฎหมายปัจจุบันเนี่ยก็คือตัวส่งเสริมกีฬาอาชีพเนี่ยว่าเอามิติเนี่ยมาใส่ในส่วนของนักกีฬาคุ้มครองเขาด้วยได้ไหมไม่ใช่แค่การกำกับดูแลส่วนเดียวแล้วก็ลองดูความปรับให้มันเข้ากับบริบทของตัว e-sport บาลานซ์กับเรื่องการส่งเสริมแล้วก็ไม่เป็นอุปสรรคให้กับทีมเล็กๆอะไรให้มันเกิดการแข่งขันนะคะอันนี้ไอเทมในเกมเหมือนที่บอกไปแล้วนะครับเมื่อมันไม่ใช่เป็นวัตถุที่มีรูปร่างมันก็เข้าลักษณะความหมายของทรัพย์สินนะครับแต่มันไม่ใช่ทรัพย์เนาะแล้วก็คำถามต่อไปบอกว่ามันเป็นสังหาริมทรัพย์หรือเปล่าผมบอกถ้าเราดูตามมาตรา140เราจะเห็นคำนิยามของสังหาริมทรัพย์อยู่แล้วครับว่ามันเป็นทรัพย์สินที่ไม่ใช่อสังหามันเป็นการแบบให้คำนิยามในลักษณะเนี่ยครับว่าสังหาริมทรัพย์มันคือทรัพย์สินที่มันไม่ใช่อสังหาริมทรัพย์แต่ทีนี้มันก็เริ่มต้นจากความใช่มันก็เริ่มต้นจากความเป็นทรัพย์สินนะครับดังนั้นก็บอกว่ามันเป็นสังหาริมทรัพย์แต่จริงๆเคยมีคำถามนะที่นักศึกษาเคยถามมาต่อครับว่าและกรณีถ้ามันเป็นสังหาริมทรัพย์ครับแล้วมันครอบครองปรปักษ์ได้หรือเปล่า เราเอาไปครอบครองปรปักษ์ในตัวสังหาริมทรัพย์นั้นได้ไหมอะไรเงี้ยผมก็บอกว่าถ้าเราดูมาตราเข้าใจว่ามาตรา1367หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเอาการเข้าครอบครองมันน่าจะต้องเป็นการทำต่อวัตถุที่มีรูปร่างแล้วก็การครอบครองปรปักษ์ครับถ้าเราดูตามความเป็นจริงเป้าหมายสุดท้ายมันคืออะไรมันคือการได้ไปซึ่งกรรมสิทธิ์ถ้ามันคือการได้ไปซึ่งกรรมสิทธิ์มันกลับมาขัดแย้งกับตอนต้นอีกแล้วเพราะว่ามันไม่ใช่กรณีของทรัพย์สินอย่างเงี้ยครับกรณีของการผิดสัญญาเนาะมันน่าจะเป็นกรณีของการผิดสัญญามันก็ผิดกฎหมายครับก็คือว่ามีการกำหนดของผู้ทางฝั่งของผู้พัฒนาเกมเจ้าของเกมว่าไม่ให้คุณซื้อขายไอเทมอะไรแบบนั้นเป็นข้อตกลงกันที่สามารถตกลงกันได้นะครับมันอาจจะเป็นเรื่องของการผิดสัญญาแต่ถ้าถามว่ามันไปบังคับกันได้มากน้อยแค่ไหนผมก็ยังเชื่อว่ามันอาจจะต้องกลับไปที่ในส่วนของหลักของเรื่องสัญญาว่าถ้าสมมุติว่ามันเป็นการผิดสัญญากันหรือว่ามันอาจจะไปเข้าลักษณะอื่นๆของความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็จะอาจจะต้องดูเป็นกรณีไปครับแต่คิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของเบื้องต้นมันน่าจะเป็นเรื่องของการผิดสัญญาเป็นมุมที่ปรึกษาเลยนะเริ่มเลย
เพราะว่าตอนเนี้ยเขายังไม่มีกฎเกณฑ์อะไรต้องจดแจ้งขึ้นทะเบียนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้มันเหมือนแบบเป็นแบบเสรี มัน ภา ก็ พ คือหลักการก็คือเป็นเสรีภาพเนาะหลักการก็คือไม่ได้ถูกห้าม รัฐธรรมนูญรับรองไว้เราก็ แล้วก็คือถ้าเกิดว่าทำตามสิ่งที่มันควรจะเป็นตามจริยธรรมอะไรที่มันควรจะเป็นหรืออย่างที่คุณตุลบอกว่าเราก็ทำตามกฎที่มันมีแล้วก็แคร์สังคมหน่อยเนี่ยมันถึงเวลามันมีกฎแล้วกฎมันเป็นกฎที่สมเหตุสมผลอ่ะมันก็ไม่น่าจะยากเท่าไหร่หรอกในการที่จะทำตาม